ในครั้งอดีตการพระราชาพระองค์หนึ่งทรงมีพระโอรสถึง7พระองค์โดยพระโอรสองค์แรกนั้นพระราชาได้ทรงตั้งชื่อให้ว่าปทุมราชกุมารเมื่อเวลาผ่านพ้นไปเจ้าชายทั้ง7ต่างเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มรูปงามมีกำลังแข็งแกร่งทั้ง7คนนี้มีฝีมือในการต่อสู้เป็นอย่างยิ่งจนในวันหนึ่งขณะที่พระโอรสทั้ง7กำลังอยู่ที่ลานประลองนั้นพระราชาได้ทอดพระเนตรเห็นทั้ง7พระองค์จากทางหน้าต่างพอเห็นว่าเจ้าชายทั้ง7แข็งแกร่งมากเพียงใดก็เกิดความกลัวขึ้นมาในใจของพระราชาทันทีพระราชากลัวว่าจะถูกชิงบัลลังก์โดยโอรสทั้ง7พระองค์จึงได้ทรงออกอุบายเรียกทั้ง7คนให้มาเข้าเฝ้าพ่อจะให้พวกเจ้าทดสอบความสามารถด้วยการออกเดินทางจากพระราชวังนี้แล้วไปเผชิญโชคชะตาของพวกเจ้าเองการออกไปอยู่ข้างนอกวังนั้นก็เหมือนเป็นการทดสอบว่าพวกเจ้ามีความเก่งกล้าสามารถจริงหรือไม่คนที่อยู่รอดคือคนที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงและเมื่อพ่อตายจากไปพวกเจ้าก็จงกลับมาครองอาณาจักรของเราต่อไปโดยใช้ความรู้ความสามารถที่พวกเจ้าได้ออกไปฝึกมาจากนอกอาณาจักรนี้เถิดโอรสทั้ง7ไม่มีใครรู้เท่าทันความคิดของพระบิดาทุกคนไม่ได้เต็มใจออกไปจากเมืองแต่ก็ขัดความประสงค์ของพระบิดาผู้เป็นเหมือนนายเหนือหัวมิได้ทั้ง7คนจึงคิดเห็นตรงกันว่าจะพาพระชายาของแต่ละคนไปด้วยหลังจากร้องไห้เสียใจและอาลัยอาวรณ์ที่อยู่ที่กินอันเป็นที่ที่ตนเองได้เกิดและเติบโตมาจากนั้นทุกคนก็ตัดใจแล้วเริ่มออกเดินทางจากวังทันทีการเดินทางของทั้ง14คนนั้นแรกๆก็เป็นไปด้วยดีแต่ทว่าการเดินทางต่อมาพวกเขาได้ล่วงเข้าสู่ดินแดนที่ทุรกันดารที่สุดไม่สามารถหาน้ำหรืออาหารได้เลยในตอนที่พวกเขากำลังจะอดตายนั้นเจ้าชายทั้ง7ก็ได้มาปรึกษาหารือกันว่าจะรอดชีวิตจากวิกฤตครั้งนี้ได้อย่างไรสุดท้ายแม้จะเป็นความคิดที่โหดร้ายแต่พวกเขาก็จำเป็นต้องทำนั่นก็คือการฆ่าชายาของเจ้าชายทีละองค์โดยแบ่งเนื้อออกมาเพื่อให้พอสำหรับทุกคนทำให้ทุกคนรอดตายไปได้อีก1วันแล้วก็ออกเดินทางต่อวันต่อมาก็ฆ่าชายาของเจ้าชายอีกองค์แล้วแล่เนื้อแบ่งกันกินอีกเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเวลาที่ชายาของเจ้าชายปทุมราชจะต้องโดนฆ่าเจ้าชายพาชายาของตนไปหลบซ่อนแล้วกลับมาพร้อมเนื้อที่แล่เอาไว้แล้วซึ่งแท้จริงแล้วมันคือเนื้อที่เจ้าชายเก็บเอาไว้ในทุกๆวันเพราะพระองค์ไม่ได้เสวยเนื้อชายาของน้องชายทรงให้แต่ชายาของพระองค์กินแต่ส่วนแบ่งของพระองค์นั้นได้ทรงเก็บเอาไว้เพื่อการนี้นี่เองดังนั้นแม้น้องชายของพระองค์จะได้กินเนื้อแล้วแต่ชายาของเจ้าชายปทุมราชก็ยังทรงรอดชีวิตอยู่และในช่วงกลางดึกคืนนั้นเจ้าชายปทุมราชก็ได้พาชายาของพระองค์หลบหนีไปเสียจากน้องชายทั้ง6เจ้าชายปทุมราชและชายาพากันหนีออกมาแต่ก็ยังไม่พ้นถิ่นแห้งแล้งกันดารนั้นชายาของพระองค์เดินไปได้ไม่นานก็หมดแรงเดินต่อไปไม่ไหวแต่เจ้าชายไม่ยอมทิ้งนางให้ลำบากเจ้าชายแบกนางขึ้นหลังแล้วพาเดินไปเรื่อยๆต่อมานางก็รู้สึกหิวน้ำแต่เจ้าชายก็ไม่สามารถหาน้ำมาให้นางดื่มได้แถวนี้ช่างแห้งแล้งกันดารพี่ไม่อาจหาน้ำให้เจ้าดื่มได้เจ้าจงดื่มเลือดจากพี่เถอะนะจากนั้นเจ้าชายก็ใช้ดาบกรีดหัวเข่าของพระองค์ให้เกิดแผลจนมีเลือดไหลออกมาและให้ชายาของพระองค์ได้ดื่มเลือดแทนน้ำนั่นเป็นเพราะพระองค์รักชายาของพระองค์มากถึงกับยอมลำบากแบกนางขึ้นหลังและยังให้นางดื่มเลือดอีกด้วยเมื่อออกเดินทางต่อในที่สุดทั้งสองก็เดินทางมาถึงริมแม่น้ำใหญ่ที่มีพืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์ดีทั้งสองได้ลงไปอาบน้ำชำระร่างกายจนสะอาดดื่มน้ำจนร่างกายกลับมาสดชื่นเหมือนเดิมแล้วเจ้าชายปทุมราชก็ออกไปเสาะแสวงหาผลไม้
มาให้ชายาได้กินจนอิ่มหนำสำราญดีจากนั้นก็ทรงสร้างที่พักไม่ไกลจากริมน้ำนั้นเพราะที่แห่งนั้นบริบูรณ์ดีพระองค์สามารถหาอาหารได้อย่างง่ายดายวันหนึ่งทหารในอาณาจักรนั้นได้ลงโทษนักโทษร้ายด้วยการตัดมือตัดเท้าและตัดจมูกของคนร้ายจากนั้นก็ลอยแพเขามาในแม่น้ำใหญ่นักโทษร้ายผู้นั้นร้องครวญครางเสียงดังมาตลอดลำน้ำจนกระทั่งแพได้ลอยมาถึงแถบที่พักของเจ้าชายปทุมราชพระองค์ได้ยินเสียงร้องของเขาก็เกิดสงสารคิดจะช่วยเหลือไม่อยากให้เขาต้องทุกข์ทรมานเหมือนที่พระองค์และชายาเคยได้รับมาก่อนหน้านี้เจ้าชายจึงลงไปในแม่น้ำแล้วดึงแพมาที่ชายฝั่งแบกร่างของชายผู้นั้นไปยังที่พักของพระองค์สภาพของเขานั้นน่าเวทนามากแผลที่ข้อมือข้อเท้านั้นกำลังเป็นพิษเช่นเดียวกับที่จมูกพระองค์หายามาใส่แผลให้เขาดูแลเขาเป็นอย่างดีแต่ชายาของเจ้าชายกลับรู้สึกไม่ชอบใจที่เจ้าชายจะต้องมาดูแลชายพิการผู้นั้นนางแสดงท่าทีไม่พอใจและไม่ช่วยพระองค์ดูแลเขาเวลาผ่านไปจนกระทั่งแผลของชายผู้นั้นหายดีเขากลับมาแข็งแรงดังเดิมแต่ไม่สามารถเดินเหินไปไหนได้เพราะโดนตัดตั้งแต่ข้อเท้าลงไปนั่นเองเขาจึงต้องอยู่อาศัยกับเจ้าชายปทุมราชและชายาของพระองค์เช่นนั้นวันหนึ่งเจ้าชายเสด็จเข้าป่าเพื่อหาอาหารมาให้กับทั้งสองคนกลับกลายเป็นว่าชายาของเจ้าชายลักลอบกระทำชู้กับชายพิการนั้นโดยที่พระองค์ไม่รู้ไม่เห็นพวกเขาอาศัยช่วงเวลาที่เจ้าชายเข้าป่าไปหาอาหารกระทำการร้ายลับหลังพระองค์อยู่นานจนกระทั่งชายาของเจ้าชายทนไม่ไหวที่จะมีเจ้าชายเป็นก้างขวางคอทั้งสองจึงคบคิดกันหาแผนการที่จะฆ่าเจ้าชายชายาออกอุบายว่าอยากจะขึ้นเขาไปถวายเครื่องสักการะแด่ทวยเทพเทวดาที่นางเคยบนบานศาลกล่าวเพื่อให้นางกับพระองค์รอดชีวิตมาได้จากถิ่นทุรกันดารในครั้งก่อนเมื่อนางและพระองค์รอดชีวิตนางจึงไม่อยากผิดคำสาบานนั้นเจ้าชายปทุมราชไม่รู้ทันแผนร้ายของชายาและชายชู้พระองค์จึงขึ้นไปบนภูเขาพร้อมกับนางที่ได้ทำทีตระเตรียมเครื่องไหว้เอาไว้อย่างพร้อมสับจากนั้นนางก็หลอกให้เจ้าชายปทุมราชไปยืนใกล้ๆหน้าผาครั้นพอเจ้าชายเผลอนางก็ผลักเจ้าชายตกหน้าผาอย่างเลือดเย็นเจ้าชายที่ไม่ทันระวังตัวก็กลิ้งตกลงมาอย่างแรงแต่ด้วยบุญบารมีร่างของพระองค์ได้มาติดค้างอยู่ที่ต้นมะเดื่อใหญ่แต่ถึงอย่างนั้นก็ทรงมีบาดแผลอยู่หลายแห่งทำให้ไม่สามารถขยับร่างกายไปไหนได้แต่นอนนิ่งอยู่บนกิ่งของต้นมะเดื่อยักษ์อย่างนั้นมะเดื่อยักษ์ต้นนั้นกำลังมีผลที่แก่จัดพวกสัตว์ต่างๆจึงพากันมากินผลของมันวันหนึ่งได้มีตัวเงินตัวทองใหญ่ปีนต้นมะเดื่อมากินผลที่สุกหอมหวานพอมันเห็นเจ้าชายมันก็ตกใจรีบหนีไปแต่ด้วยความหิววันต่อมามันก็มากินผลมะเดื่ออีกแต่เจ้าชายไม่ได้ส่งเสียงไล่หรือดุมันพระองค์ทรงรู้ว่ามันก็คงอยากจะกินอาหารเหมือนกันจึงอยู่เงียบๆรอให้มันกินผลมะเดื่อจนอิ่มและปีนต้นมะเดื่อกลับลงไปเหตุการณ์เป็นเช่นนี้อยู่หลายวันจนกระทั่งตัวเงินตัวทองนั้นไว้ใจเจ้าชายปทุมราชมันจึงได้เอ่ยถามว่าพระองค์เป็นใครและเหตุใดถึงมาติดค้างอยู่ที่ต้นมะเดื่อริมหน้าผาเช่นนี้เราถูกหญิงชั่วชายชู้หลอกมาฆ่าบนเขานางผลักเราตกลงมาตั้งใจจะให้เราตายแต่เราไม่ตายเพราะมีต้นมะเดื่อนี้ช่วยเอาไว้แต่แผลของเราก็มีมากทำให้ไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายไปไหนได้จึงต้องทนอยู่บนต้นมะเดื่อนี้มาหลายวันแล้วตัวเงินตัวทองได้ฟังอย่างนั้นก็ขันอาสาถ้าอย่างนั้นข้าจะพาพระองค์ลงจากต้นมะเดื่อนี้เองขอให้พระองค์ขึ้นมาอยู่บนหลังของข้าเถิดจากนั้นเจ้าชายก็ขึ้นไปอยู่บนหลังของตัวเงินตัวทองยักษ์แล้วมันก็พาพระองค์ลงจากต้นมะเดื่อริมหน้าผาพาไปส่งที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนั้นพ
อเห็นเจ้าชายปทุมราชที่ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลก็ช่วยกันดูแลปรนนิบัติรักษาจนกระทั่งพระองค์หายดีวรกายกลับมาแข็งแรงดังเดิมและในตอนนั้นเองข่าวว่าพระราชาผู้ครองนครได้เสด็จสวรรคตเจ้าชายปทุมราชจึงรู้ว่าตนสามารถกลับเข้าวังได้แล้วจึงได้ออกเดินทางจากหมู่บ้านเพื่อเข้าสู่พระนครในขณะนั้นพี่น้องของพระองค์อีก6 คนยังไม่มีใครกลับมาถึงดังนั้นพระองค์จึงได้สิทธิ์ครองบัลลังก์โดยชอบธรรมเมื่อเจ้าชายปทุมราชได้ครองบัลลังก์แล้วก็ทรงได้นามว่าปทุมราชราชาทรงปกครองบ้านเมืองอย่างดีสร้างโรงทานเอาไว้ตามมุมเมืองต่างๆเพื่อให้ประชาชนที่ยากจนได้มีอาหารกินกันอย่างอิ่มหนำสำราญไม่ต้องอดอยากอีกต่อไปทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจนเป็นที่สรรเสริญของอาณาประชาราษฎร์ส่วนชายาของพระองค์นั้นก็ได้อยู่กินกับชายชูพิการอย่างเปิดเผยและไม่ปิดบังใครอีกทั้งสองหาเลี้ยงชีพด้วยการขอทานทุกวันนางจะแบกสามีขึ้นหลังแล้วพาเขาไปนั่งขอทานตามตลาดหรือตามจุดที่มีผู้คนผ่านไปผ่านมาเยอะๆวันหนึ่งนางพาชายพิการเข้ามาขอทานในเมืองพอผู้คนพบเห็นก็พากันสงสัยและสอบถามว่าเหตุใดหญิงสาวหน้าตาดีผู้นี้ถึงได้แบกชายพิการไปไหนมาไหนตลอดเวลานางก็ตอบว่าชายพิการผู้นี้คือสามีที่พ่อแม่นางเลือกให้เขาเป็นญาติห่างๆของนางจะทิ้งเขาก็ไม่ได้เพราะทั้งรักและสงสารเมื่อชาวบ้านได้ฟังดังนั้นก็พากันสรรเสริญว่านางนี้ช่างเป็นหญิงที่ประเสริฐนักแม้สามีจะพิการซ้ำยังเป็นสามีที่พ่อแม่หาให้นางก็ยังไม่ทิ้งเขายังยอมทนลำบากแบกเขาไปไหนมาไหนด้วยตลอดเรื่องราวที่น่าชื่นชมของนางนั้นทำให้ชาวบ้านมอบของให้นางมากมายด้วยเพราะความสงสารและก็มีชาวบ้านคนหนึ่งเสนอความคิดขึ้นมาทำไมถึงมานั่งขอเงินอยู่ตรงนี้เล่าเจ้าจงแบกสามีของเจ้าไปอยู่ที่โรงทานเถิดที่นั่นพระราชาทรงมีรับสั่งให้บริจาคอาหารแก่คนยากไร้ทั้งวันหากเจ้าไปอยู่ที่นั่นก็จะไม่ต้องลำบากมาคอยขอเงินขอข้าวจากใครอีกแล้วนี่ข้าเองก็ทำตะกร้ามาให้เจ้าจงให้สามีนั่งในตะกร้านี้แล้วแบกเขาขึ้นหลังพาเขาไปยังโรงทานเถิดชาวบ้านคนหนึ่งนำตะกร้าสารขนาดใหญ่สำหรับแบกใส่หลังมาให้นางหญิงสาวรับตะกร้าสารแข็งแรงนั้นมาแล้วให้สามีพิการของนางขึ้นตะกร้าจากนั้นก็แบกพาเขาไปยังโรงทานซึ่งปทุมราชราชาจะเสด็จมาบริจาคทานด้วยพระองค์เองในทุกๆวันในวันนั้นพระองค์ก็เสด็จมาบริจาคทานและได้ทอดพระเนตรเห็นหญิงคนหนึ่งกำลังแบกชายพิการไว้ที่ด้านหลังจึงทรงรับสั่งถามทหารว่านั่นคืออะไรอ๋อนางคือหญิงประเสริฐพะยะค่ะสามีของนางมือเท้าพิการแต่นางก็แบกเขาขึ้นหลังทุกวันเพื่อไปเที่ยวขอทานเลี้ยงชีพพะยะค่ะผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นทั้งชาวบ้านและเหล่าทหารพอได้ยินเรื่องราวก็สรรเสริญนางกันยกใหญ่แต่ปทุมราชราชาจำนางและสามีโจรร้ายของนางได้ทันทีจึงทรงรับสั่งให้ทั้งสองเข้ามาใกล้ๆแล้วตรัสถามชายพิการผู้นั้นเป็นอะไรกับเจ้าหรือปทุมราชราชาตรัสถามชายาที่จำสวามีของตนเองไม่ได้ก็เอ่ยตอบออกไปสามีของหม่อมฉันเองเพคะเขาเป็นญาติห่างๆที่พ่อแม่ของฉันยกฉันให้แต่งงานกับเขาแต่เขาพิการมือเท้าด้วนหม่อมฉันจึงต้องแบกเขาไปทุกที่เพคะยิ่งได้ยินนางเล่าออกมาด้วยตัวเองผู้คนก็ยิ่งฮือฮาส่งเสียงสรรเสริญนางแต่ปทุมราชราชาทรงกริ้วเป็นอย่างมากจึงตรัสถามนางออกไปด้วยเสียงอันดังชายผู้นั้นเป็นพระโอรสของพระราชาหรือชายผู้นั้นชื่อปทุมราชกุมารหรือชายผู้นั้นหรือที่เจ้าเคยเอ่ยปากว่าเขาคือคู่มั่นตั้งแต่เด็กของเจ้าและอยากอยู่ร่วมชีวิตกับเขาไปจนตายเมื่อพระองค์ตรัสถามไปแบบนี้หญิงสาวก็ตกใจ
เพ่งมองพระราชาตรงหน้าอย่างชัดๆแล้วนางก็จำได้ว่าพระองค์คือสวามีของนางเองข้าต่างหากคือสามีของเจ้าข้าคือปทุมราชราชาผู้ที่ยอมสละเลือดของตนเองให้นางได้ดื่มเพื่อให้รอดตายผู้ที่ยอมให้น้องชายตัวเองฆ่าเหล่าภรรยาของเขาแล้วเอาเนื้อมาให้เจ้ากินเพื่อให้เจ้ารอดชีวิตข้าคือคนที่แบกเจ้าขึ้นหลังยามที่เจ้าหมดแรงข้าคือคนที่เอาตัวชายโฉดคนนี้ขึ้นมาจากน้ำและรักษาเขาจนหายแต่เจ้าผู้เป็นชายาของข้ากลับทรยศข้าไปคบชู้กับชายชั่วผู้นี้แล้ววางแผนฆ่าข้าโดยไม่คำนึงถึงเรื่องถูกผิดหญิงโฉดชายชั่วอย่างพวกเจ้าทั้งสองไม่สมควรมีชีวิตอยู่อีกต่อไปสิ้นเสียงของพระราชาฝูงชนที่อยู่ตรงนั้นต่างตกใจส่งเสียงดังอื้ออึงไม่คิดว่านางขอทานที่ทุกคนชื่นชมว่านางรักสามีนักหนาจะเป็นอดีตชายาของปทุมราชราชาพระองค์นี้ซ้ำร้ายนางไม่ได้ทำเรื่องที่น่าชื่นชมอย่างที่ทุกคนเคยเห็นกันก่อนหน้านี้แต่นางกลับทำเรื่องเลวร้ายอย่างหาที่สุดมิได้ต่างหากทหารจงเอาไอ้อี2ตัวนี้ไปลงโทษเสียเอาไม้ทุบไอ้ผู้ชายให้กระดูกของมันหักไปทั้งตัวส่วนนางผู้หญิงให้ตัดปากตัดหูตัดจมูกของมันเสียแล้วเอาผัวมันใส่ตะกร้าไว้อย่างนั้นผูกตะกร้าเอาไว้กับเมียมันให้แน่นอย่าให้หลุดออกจากกันได้มันรักกันมากก็ให้มัน2 คนอยู่ด้วยกันไปจนตายเหล่าทหารรีบกรูเข้าไปจับตัวทั้ง2 คนมาลงโทษตามคำสั่งของพระราชาทันทีหญิงสาวและชายพิการต่างร้องขอความช่วยเหลือเสียงสั่นด้วยความหวาดกลัวสุดชีวิตทั้ง2ร้องขอความเห็นใจแต่ไม่มีใครเห็นใจพวกเขาอีกแล้วเพราะบัดนี้ทุกคนรู้แล้วว่าทั้ง2ทำเรื่องเลวร้ายมากเพียงใดแม้กับผู้ที่มีพระคุณก็ยังทรยศหักหลังคิดฆ่าแกล้งกันได้ลงคอสุดท้ายเมื่อทั้ง2ได้รับการลงโทษตามคำสั่งแล้วไม่นานทั้งคู่ก็ตายเพราะทนความเจ็บปวดจากการถูกทรมานไม่ได้สาสมกับที่ทั้ง2 คนได้เคยทำผิดคิดร้ายกับผู้มีพระคุณส่วนปทุมราชราชาก็ทรงปกครองไพร่ฟ้าและอาณาจักรของพระองค์ต่อไปอย่างผาสุก